ไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อมหาสมุทรไม่เคยอิ่มน้ำฉันใดดวงจิตดวงใจดวงนี้ก็ไม่อิ่มเหมือนกันกิเลสเราจะเติมอะไรลงไปให้มันเต็มให้มันพอไม่ได้มีอย่างเดียวคือชักสะพานไม่เกี่ยวไม่ข้องธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อละเพื่อวางเป็นไปเพื่อกำจัดขัดเกลาแต่โลกปัจจุบันในส่วนหนึ่งคนส่วนใหญ่มองมุมกลับคือไหลลงสู่กระแสของกิเลสมันจึงเป็นอย่างนี้